ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติที่เรียกว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดเลยที่คงอยู่เหมือนเดิมตลอดไปร่างกายของเราเปลี่ยนอารมณ์ของเราเปลี่ยนความคิดของเราเปลี่ยนแม้แต่คนรอบตัวสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ในชีวิตก็ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่ปัญหาของมนุษย์ก็คือเราอยากให้สิ่งที่เราชอบคงอยู่และอยากให้สิ่งที่เราไม่ชอบหายไปทันทีเมื่อโลกไม่เป็นไปตามใจเราความทุกข์จึงเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราไปหยุดความเปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นธรรมชาติของโลกแต่พระองค์สอนให้เรารู้ทันความเปลี่ยนแปลงด้วยสติเพราะคนที่ไม่มีสติมั่นคงเมื่อเจอความเปลี่ยนแปลงใจก็จะหวั่นไหวทันทีแต่คนที่มีสติมั่นคงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริงและใจจะไม่ทุกข์กับมันลองยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวเราเวลาที่เราได้ของใหม่ได้สิ่งที่ถูกใจใจเรามีความสุขมากแต่ไม่นานของนั้นก็เก่าความตื่นเต้นก็หายไปถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงเราจะเริ่มรู้สึกเบื่อเริ่มอยากได้ของใหม่อีกชีวิตก็จะวิ่งไล่ตามความอยากแบบนี้ไม่จบแต่ถ้าเรามีสติเราจะเห็นว่าอ๋อความสุขแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเป็นธรรมดาเมื่อเห็นแบบนี้ใจจะไม่หลงมากอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมากคืออารมณ์ของเราบางวันเรารู้สึกดีบางวันเราหงุดหงิดบางวันเรากังวลอารมณ์เหล่านี้เปลี่ยนไปตลอดทั้งวันถ้าเราไม่มีสติพอความโกรธเกิดขึ้นเราก็คิดว่าฉันกำลังโกรธมากแล้วเราก็พูดหรือทำอะไรตามอารมณ์นั้นผลก็คือเกิดปัญหาตามมาแต่ถ้าเรามีสติพอความโกรธเกิดขึ้นเราจะเห็นว่าตอนนี้ความโกรธกำลังเกิดขึ้นแค่เห็นแบบนี้ความโกรธก็เริ่มอ่อนกำลังลงเพราะเราไม่ได้เข้าไปเป็นมันนี่คือการทำงานของพลังแห่งสติสติทำให้เราเห็นได้ว่าทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนคลื่นในทะเลคลื่นลูกหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็สลายไปแล้วคลื่นลูกใหม่ก็เกิดขึ้นอีกชีวิตของเราก็เหมือนกันความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปถ้าเราเข้าใจตรงนี้จริงๆเราจะไม่กลัวความทุกข์มากเกินไปเพราะเรารู้ว่ามันก็จะผ่านไปเหมือนกันลองสังเกตง่ายๆในชีวิตประจำวันเวลาที่เรามีปัญหาใหญ่ในชีวิตตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนโลกกำลังจะพังแต่พอเวลาผ่านไปเรามองย้อนกลับไปหลายปัญหาก็กลายเป็นเรื่องเล็กนี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ความทุกข์ที่เราคิดว่าใหญ่ที่สุดสุดท้ายมันก็เปลี่ยนแปลงและผ่านไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในทางปฏิบัติไม่ใช่การหนีความเปลี่ยนแปลงแต่คือการฝึกสติให้เห็นความเปลี่ยนแปลงให้ได้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือลมหายใจลมหายใจเข้าเรารู้ลมหายใจออกเรารู้แค่นี้เองเมื่อเรารู้ลมหายใจใจจะเริ่มกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะถ้าเราฝึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆแล้วเราจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือความคิดเกิดขึ้นแล้วก็หายไปอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็หายไปความรู้สึกในร่างกายเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา